วันนี้เราจะมาทำการ์ดวันแม่นะคะใช้งบแค่2 บาทนะคะค่ะแต่เราไม่นับพวกอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านนะคะอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะก็มีสีกรรไกรลิควิดนะคะอันนี้เรามีอยู่แล้วนะคะวันนี้เราใช้กระดาษแค่2 บาทค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ